บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการวิทยุใหม่ชายแดนใต้รุ่นที่1ประจำปี2563มาบัดนี้ก็รู้จักทางเพจของครูหมวดแดงปันยิ้มค่ะเดี๋ยวถ้าใช้สัญญาณรู้จักค่ายจากพี่ๆรุ่นที่ผ่านมาครับอยากฝึกพูดและกล้าแสดงออกครับอยากรู้เกี่ยวกับการจัดรายการวิทยุค่ะอยากพูดให้เก่งมากกว่านี้ครับอยู่ผู้2คนนะครับผมดีเจสราครับค่ะดิฉันนางสาวรสนานีนายีนาค่ะมาจากโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคารค่ะค่ะวันนี้เป็นช่วงของรายการครูหมวกแดงห่วงใยเด็กชายแดนใต้นะคะค่ะวันนี้เราก็มาพบกับดีเจฮูดาและดิฉันค่ะดีเจนีน่าวันหยุดแบบนี้เรามาฟังรายการวิทยุสบายๆจากคลื่นอินทราเรดิโอ FM 106.7 เมกะเฮิรตซ์นะครับได้เรียนรู้การใช้อุปกรณ์ในการจัดรายการวิทยุครับผมทำให้เรามีไหวพริบที่ดีขึ้นกล้าพูดกล้าแสดงออกค่ะนำไปจัดรายการวิทยุชุมชนค่ะนำไปจัดรายการเสียงตามสายในโรงเรียนค่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการจัดรายการวิทยุแล้วก็สามารถที่จะนำประโยชน์จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะไปใช้ในการจัดกิจกรรมรายการเสียงตามสายของโรงเรียนหรือว่าจัดรายการวิทยุของโรงเรียนหรือว่าตามสถานที่ต่างๆได้ค่ะ